สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับกลับมาพบกันที่ช่อง Live Fishing Story Thailand นะครับวันนี้ก็ออกมาตกปลานะครับหมายชายฝั่งธรรมชาติเช่นเคยนะครับทริปนี้ก็คงเป็นทริปส่งท้ายปีนะครับ2021นะครับวันนี้ก็ออกมากับเพื่อนๆน้องๆนะครับออกมาตีปลาชายฝั่งกันนะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานอะไรกันบ้างนะครับไปลุยกันครับบักตีนทีมก็คือโลอะไรบ้างนะตัวตีนตัวละลบพอเลยลบไซโลครับตัวนี้โลนิดเรียกกันนะเอาเลยทะลักคำทะลักอะไรวะเราตีโดนทะลักคำทะลักอะไรวะเราตีโดนจนไม่ได้ดูเฮ้ยป๊อบน่ารักทำงานไซนี้ไหวครับเกี่ยวข้างพักนึงเนี่ยเกี่ยวข้างใช่ไหมมึงบอกเกี่ยวข้างไม่ใช่เหรอก็จริงๆมันใส่เต็มตัวไม่รู้มันหลุดเลย
อยๆไปค่อยๆเล่นไปเลยเฮ้ยเกี่ยวงี้อยู่เฮ้ยยังไงป้าโชว์หน่อยอย่าลากดิเว้ยฐานเดิมเว้ยไซส์ราวๆ6-7 ขีดนะครับตัวนี้เดี๋ยวขอกลับแล้วกันเพราะว่าเบ็ดเกี่ยวค่อนข้างหนักนะครับปล่อยไปก็คงไม่รอดนะครับเดี๋ยวลองย้ายนะครับมาตีปลาเก๋ากันดูบ้างนะครับน้ำค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับเก่าไซส์ประมาณ
2-3 ขีดได้ครับตัวนี้
เลดอ่ะโน้นแล้วมันแค่ปันเลยสายตะเทือนเลยทีมแม่ทัพเว้ยมองไม่เห็นเลยว่ะเฉียมองไม่เห็นว่ะแล้วก็หลุดเนี่ยกูหิวเว้ยร้อยครับเบ็ดกลางเรียบร้อยเทมเบ็ดตัวกลางทำงานติดสองตาตากลางกับตาท้ายเหี้ยเกี่ยวตุ้มๆไปเองเนี่ยครับใช้ประมาณ2 โลครึ่งครับตัวนี้สำหรับทริปนี้นะครับก็ได้ปลาสากนะครับทั้งหมด6 ตัวนะครับจากผม4 ตัวแล้วก็เพื่อนๆน้องๆอีก2 ตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปสไตล์ของผมนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในปี 2022 ครับสวัสดีครับ